ไม่ใช่ต่อยูนิคอร์นนะครับลูกค้ายูนิคอร์นกรุ๊ปนะครับลงที่หนึ่งขอตัวเลยนะคะยูนิคอร์นค่ะ ทำยากค่ะลูกค้าจ๋าดูเซ็งที่เก็บเอาเลยนี่我做给你。找我们自己的桌号，他桌上都有写号码牌。你问他一下。那边，哈哈哈哈哈。独立小空间。票先收起来。对，要收起来。就是比较吵。